ที่นี่ชื่อว่าดอยโทโจอำเภอท่าสองยางจังหวัดตากทางเข้าถ้าฝนไม่ตกรถเก๋งรถกระบะสแตนดาร์ดจากโรงงานขึ้นได้ครับค่ากางเต็นท์คนละ100 บาทต่อคนต่อคืนครับไฟฟ้าไม่มีมีร้านค้าขายของอยู่ด้านบนแต่ไม่แน่ใจว่าสแตนบายทุกวันหรือเปล่านะครับที่ผมไปก็คือเสาร์อาทิตย์จันทร์มีร้านค้าอยู่ด้านบนมีหมูกระทะขายนะครับ